ทำไมการเห็นแมวกินอิ่มนอนหลับแล้วทำให้เรามีความสุขได้แมวใช้ชีวิตแบบเซนนะฮะกินเมื่อหิวนอนเมื่อง่วงไม่สนใจเรื่องชาวบ้านนำซ้ำนะครับยังไม่มีค่าใช้จ่ายหนี้สินหรือการทำงานที่น่าเบื่ออีกด้วยมองแมวแล้วทำให้เรารู้สึกว่าทำไมแมวใช้ชีวิตได้มีความสุขจริงๆอยู่ใกล้น้องแมวแล้วก็มีความสุขตามไปด้วยเวลาแมวกินอิ่มนอนหลับนะครับเขาจะส่งเสียงคืดๆปล่อยพลังงานบวกออกมาให้เราได้รับรู้เหมือนเราจะพูดว่าชีวิตนี้ดีจังเลยนะเจ้านายก็รักอาหารก็อร่อยแถมมีที่พักที่ปลอดภัยให้อีกด้วยการเห็นแมวมีความสุขนะฮะร่างกายจะหลั่งสารโดปามีนเซโรโทนินทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายและยิ้มออกราวกับว่าได้ยาประโลมจิตใจแมวคือยาวิเศษทางอารมณ์ที่ธรรมชาติมอบให้กับมนุษย์และคุณล่ะมีความสุขหรือเปล่าเวลาที่เห็นน้องแมวกินอิ่มนอนหลับพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้นะ